โอ้โหห้องน้ำราคา5 บาทสมราคามากอืมควรปรับปรุงนะครับเนี่ยพื้นที่ตรงนั่งมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับเนี่ยฝั่งนู้นถึงฝั่งนี้เองนะครับที่เขาจัดไว้ให้อะเหมือนเขาจะคุมแบบไม่ให้คนแบบเป็นอันตรายนะฮะจะได้มองทั่วถึงนะบริเวณเล่นน้ำก็